สู่ช่อง Beast Buddy นะคะวันนี้เราจะมาแนะนำตัวกันว่า Channel เราคืออะไรและเราทำอะไรบ้างอยู่กับ Channel ของเรานะครับก็แนะนำตัวก่อนเลยเราชื่อโมนะแล้วก็เพื่อนเราชื่อบีเพื่อนรักเราเลย ก็หลักๆวันนี้นะเราจะมาแนะนำเรื่องไลฟ์สไตล์ของเรา motivation หรือว่าการใช้ชีวิต hobby ต่างๆของพวกเราทั้งสองคนได้เลิกเปิดคลิปแรกกันแล้วทุกคนแต่ว่าเสียดายมากที่คลิปแรกคือบีกับโมไม่ได้อัดด้วยกันเพราะว่าจากสถานการณ์โควิดเนาะทุกคนเราก็ต้องแยกกันอยู่เนาะอยู่ด้วยกันตายแน่นอนคลิปแรกนะคะบีขอเปิดด้วย Q&A นะคะซึ่งเป็นคำถามมาจากInstagram ของพวกเราที่เพื่อนๆถามกันมาเยอะมากๆแต่บีกับโมขอเลือกเฉพาะแค่บางคำถามจะมีบางคำถามที่มันซ้ำกันแล้วก็ขอเลือกคำถามที่มันเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยดีกว่าโอเคค่ะคำถามแรกกันเลยนะคะคำถามแรกนะคะ How do you know each other รู้จักกันได้ยังไงโหมันต้องย้อนไปตอนช่วงแบบปลายอะที่เบแบบรู้จักกับโมใช่ปะเรื่องนี้ต้องย้อนไปประมาณช่วงม.3 ม.4 เท่าที่จำได้นะเหมือนกับว่าเราอะรู้จักบีผ่านเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อครีมแล้วโมก็มากับครีมมั้งตอนนั้นแล้วเหมือนแบบก็แนะนำให้รู้จักกันอะไรแบบนี้จากนั้นอะได้ไปก็เรียกอะไรไปเที่ยวกันไปกินข้าวกันแล้วก็เลยได้เจอบีแล้วนั้นก็คุยกันยาวมากแล้วเหมือนสุดท้ายอะเข้าคณะเดียวกันหมดเลยบีครีมโมอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ก็ได้สนิทกันอยู่คณะเดียวกันก็อยู่กลุ่มเดียวกันแบบก็ทำอะไรรั่วๆด้วยกันเยอะอะกลุ่มที่มองเราอะจะเป็นกลุ่มใหญ่ใช่ป่ะแล้วโมก็อยู่ในนั้นด้วยแล้วอยู่หอทุกคนมันก็แบบใช้เวลาด้วยกันเยอะอะไรแบบนี้มันก็รู้ความลับบีเยอะบีก็รู้ความลับมันเยอะนั่นแหละแต่ตอนแรกที่เจอนะคือแบบเฮ้ยทำไมคนนี้มันแบบเก๊กจังวะจะเก๊กอะไรนักหนาอะไรเนี้ยแต่ตอนนี้มันก็เก๊กนะทุกคนนั่นแหละก็เลยมาเป็น Beast Buddy นะคะช่องนี้เลยคำถามต่อไปกันเลยนะคะ Hobbies doing quarantine หรอบีทำอะไรในช่วงกักตัวใช่ปะกักตัวช่วงนี้อ่ะบีไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยทุกคนคือบีตื่นก็สายแล้วแต่ว่าถ้าวันไหนมีคลาสเรียนอ่ะคือบีก็ต้องแบบตื่นเช้าหน่อยเพื่อมาเข้าคลาสแล้วก็เข้าคลาสนั่งเล่นโทรศัพท์ก็ไม่อะไรอ่ะถ้าถึงคลาสเย็นก็4:30ก็หมดเวลาไปแล้วบีก็อาจจะแบบเข้าไปที่รีสอร์ทของที่บ้านนะคะเข้าไปดูหน่อยอะไรแบบนี้แล้วก็มาหาคุณป้าบ้านป้าบีอยู่ข้างๆบีก็เดินมาหาคุณป้านั่งคุยมากินข้าวกับคุณป้าอาจจะทำอาหารกันบ้างหรือว่าแบบถ้าบีอยู่บ้านบีก็แบบอาจจะมีดูหนังบ้างบีก็อยู่กับพี่โบพี่สาวบีไม่มีอะไรมันไม่ค่อยมีอะไรทำเลยทุกคนคือช้อยในการที่จะทำนู่นทำนี่มันน้อยเราจะไปเดินนู่นเดินนี่เดินห้างอะไรก็ไม่ได้ใช่ปะจะไปร้านกาแฟถ่ายรูปก็ไม่ได้จะไปกินข้าวนอกบ้านก็ไม่ได้ก็เนี่ยมีแค่นี้ออกกำลังกายบ้างทำกับข้าวบ้างดูหนังบ้างตามนี้เลยทุกคนมาเรามาเริ่มคำถามที่2กัน Hobbies during quarantine โอ้ก็ทำอะไรเยอะอยู่นะก็ถ้าทำเป็นประจำก็คือดู Netflix เล่นเกมก็จะเป็นพวก RV MOBA หรือ Call of Duty แล้วก็มีเล่น FIFA บ้างในคอมส่วนกิจกรรมอื่นก็มีไป work out ที่บ้านนี่แหละที่มันแบบไม่ต้องใช้เครื่องมือก็อย่างเช่นเราก็วิดพื้นวันละ20 sit up วันละ50อะไรเงี้ยที่มันทำได้ง่ายๆโดยไม่ต้องใช้อะไรแล้วก็กินเยอะมากช่วงนี้เห็นว่าผอมอย่างนี้นะแต่จริงเป็นคนกินเยอะมากกินทีนึงก็แบบข้าว2 จานอย่างเงี้ยแล้วก็ที่ชอบมากตอนนี้ก็คือชานมยี่ห้ออะไรก็ได้ขอให้เป็นชานมคำถามต่อไปนะคะ How to avoid overthinking ทำยังไงให้ไม่คิดมากเนาะให้ย้อนกลับไปช่วงบีมัธยมบีเป็นคนคิดมากแบบเรื่องเล็กน้อยคิดมากน้อยใจอะไรแบบเนี้ยแต่คือพอมามหาลัยแล้วบีไม่ค่อยคิดมากแล้วแบบช่างมันเถอะช่างแม่งแบบไม่ต้องคิดอะไรแบบเนี้ยเลยนะทุกคนถ้าอยากให้ไม่คิดมากเราต้องคิดก่อนว่าเราไม่สามารถแคร์คนบนโลกได้ทุกคนให้เลือกเฉพาะคนที่เขาแคร์เราจริงๆคือคนพวกนี้เขาจะแสดงออกมาได้แบบให้เรารับรู้เลยว่าเขาแคร์เรานะคือเรื่องเล็กๆบางเรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องของเราหรือมันไม่ใช่ว่าแบบ a big deal เป็นเรื่องใหญ่ไม่ต้องคิดเลยทุกคนถ้ามันทำให้แบบเราจะเสียเวลาตรงนี้เราเอาเวลาที่เราคิดมากไปทำอย่างอื่นไม่ดีกว่าหรอเราไปพัฒนาตัวเองเราไปแบบทำการบ้านหรือว่าอะไรไม่งั้นเราก็มานั่งจมปักกับความรู้สึกแย่ๆแบบนี้บีว่าลองเปลี่ยนความคิดดูที่ว่าเฮ้ยเรื่องที่เราคิดมากอยู่เนี่ยมันคือเรื่องที่แบบมันจำเป็นจริงๆไหมถ้าไม่จำเป็นหยุดเลยแค่นั้นพอไม่ต้องคิดอะไรเลยข้อที่3
how to avoid overthinking ทำยังไงไม่ให้คิดมากใช่ไหมก่อนอื่นเลยเราว่าในความคิดเรานะเราว่าเมื่อเวลาเราทำอะไรไปก็ตามเราก็ต้องเลือกที่จะยอมรับผลที่ตามมาไม่ว่ามันจะดีหรือจะแย่เหมือนกับว่าแบบเราเลือกจะทำสิ่งนี้แล้วเราก็ทำให้มันเต็มที่แล้วเราก็ไม่ต้องไปสนใจว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นไงจะแย่หรือไม่แย่ก็ขอให้เราทำให้ดีที่สุดแล้วก็ต้องเป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับคนที่กำลังคิดมากอยู่ก็อยากจะให้ลองปรับมุมมองนิดหน่อยอย่างเช่นแบบสมมุติเราคิดมากเรื่องแฟนไม่ตอบไลน์หรือทะเลาะกับแฟนนี้ถ้าเรารู้สึกผิดเราก็ไปง้อเขาซะไม่ต้องมีเชิงเยอะแค่นั้นแหละ ส่วน B นี่แต่ก่อนเป็นคนคิดมากคนหนึ่งเลยนะแบบมีอะไรก็จะแบบมึงกูทำยังไงดีซึ่งพอเรากับเพื่อนเราเนี่ยสวดไปรอบหนึ่งเหมือนจะคิดได้นะซึ่งตอนนี้มันก็ดีขึ้นเยอะพยายามจะปล่อยเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องก็ปล่อยไปคำถามต่อไปเลยเทคนิคพรีเซนต์ยังไงให้ไม่ตื่นเต้นเนาะบีไม่ค่อยประสบปัญหานี้เพราะบีโอเคกับการพรีเซนต์สิ่งที่บีทำแล้วบีคิดว่ามันได้ผลนะคะก็คือ1เราต้องมีความมั่นใจในตัวเองจริงๆอาจารย์ไม่ได้เป็นผลต่อเราเลยแบบว่าจะให้เราตื่นเต้นหรือไม่กล้าพูดบีรู้สึกว่าอาจารย์ไม่เลยแต่พวกเพื่อนที่อยู่หน้าห้องนั่นแหละจะทำให้เสียสติที่สุดเลยมันจะหัวเราะมันจะแกล้งอะไรบ้างเพราะฉะนั้นทุกคนต้องมีความมั่นใจในตัวเองก่อนเลยสคริปต์ต้องเตรียมมาก่อนไม่ใช่เตรียมมาตอนเช้าด้วยนะต้องเตรียมมาตั้งแต่แบบวัน2วันที่แล้วก็ท่องสคริปต์นั้นเลยให้จำได้เพราะไม่งั้นพอเราเปิดสไลด์แล้วเราพูดออกมาได้เลยเราจะโฟลว์ไปเลยเว้ยแต่ถ้าเราติดขัดครั้งนึงแล้วมันจะเริ่มกุกกักไปหมดเลยที่ว่ามีความมั่นใจนะคะแล้วก็ท่องสคริปต์ให้แม่นนะเราจะลดความตื่นเต้นให้น้อยลงก่อนพูดอะไรหายใจเข้าลึกเลยแล้วมันจะช่วยเราแบบลดความตื่นเต้นได้ลองดูกันนะพรีเซนต์ยังไงไม่ให้ตื่นเต้นวิธีง่ายๆนะที่เราเคยใช้แล้วคิดว่ามันได้ผลนะก็คือลองพูดหน้ากระจกนี่แหละเราเห็นตัวเราเองพูดเห็นหน้าตัวเองนี่แหละแล้วก็ท่องไปสคริปต์อะไรท่องไปเสร็จแล้วถ้าเราฝึกฝนบ่อยๆใช่ไหมเราพูดบ่อยๆไม่ใช่แค่รอบเดียวแล้วมันจะได้ไงเราก็ต้องฝึกไปเยอะพอฝึกไปนะเราก็จะมีความเซลฟ์เอสตีมความมั่นใจมากขึ้นก็นั่นแหละมันจะทำให้เราพรีเซนต์ได้ดีขึ้นในความคิดของเรานะลองไปทำกันดูคำถามต่อไปนะคะขอวิธีพัฒนาตัวเองอย่างแรกเลยก่อนที่จะพัฒนาตัวเองบีว่าทุกคนต้องตั้งเป้าหมายก่อนอยากได้อะไรอยากจะทำให้ถึงจุดไหนนั่นคือเป้าหมายของเราแล้วก็สมมุติเราอยากได้เรื่องการเรียนเราก็ตั้งเป้าหมายว่าเทอมนี้นะเราขอเกรดเท่านี้ต้องทำได้เท่านี้ต่อไปก็คือวินัยเราก็ต้องอ่านหนังสือเรามีวินัยในการอ่านหนังสือเราถึงจะไป achieve ตรงนั้นได้ก็คือถ้าเราไม่มีวินัยเราหลุดมันจะไปถึงความสำเร็จที่เราตั้งไว้ยากมากๆถ้าอยากให้แบบเราไม่ออกนอกลู่นอกทางวินัยช่วยได้จริงๆต้องมีวินัยยากที่สุดเลยยากมากๆสุดท้ายถ้าเราอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องมีเดดไลน์ว่าเราจะให้สำเร็จเป้าหมายที่เราตั้งไว้ในการพัฒนาส่วนตรงนี้เมื่อไหร่ถ้าเราไม่มีเดดไลน์ตรงนั้นเราตั้งปีนี้อีก2ปีค่อยได้แล้วกันซึ่งแบบมันจะช้าไปไหมสำหรับในบางเรื่องในการที่จะพัฒนาตรงนี้ก็อยากฝากทุกคนว่าในการที่พัฒนาตัวเองนะคนต้องตั้งเป้าหมายสร้างวินัยแล้วก็ตั้งเดดไลน์ทำได้แน่นอนเชื่อวี Best Skincare ถ้าเราต้องบอกก่อนว่าเราก็เป็นคนที่ไม่ชอบทาครีมซึ่งในชีวิตประจำวันเนี้ยทาครีมน้อยมากยกเว้นแต่ตอนที่แบบอาบน้ำเสร็จเนี่ยจะมี2ตัวด้วยกันที่เราใช้อยู่หนึ่งเลยนะก็เป็นตัวของชิเซโดจะเป็นเซรั่มที่จะช่วยให้หน้าฟื้นฟูหน้าให้สดใสสดชื่นขึ้นส่วนอันที่2จะเป็นของอีโรเช่นี่จะเป็นมอยส์เจอไรเซอร์ที่ทำให้หน้าเราชุ่มชื้นตลอดเวลาระหว่างวันจริงเราทาตอนหลังอาบน้ำเสร็จใช่ไหมก่อนนอนพอตื่นมาก็จะมีความรู้สึกว่าหน้ามีชุ่มชื้นอยู่ก็ถือว่ามันใช้ได้ดีนะใครที่สนใจก็ลองไปดูกันละกันโอเคมาถึงคำถามต่อไปกันเลยนะคะ Best Skincare ถ้าตัว Best Skincare คือทุกคนบอกก่อนเลยว่าบีไม่ได้เป็นคนหน้าใสเลยแบบบีจะมีรอยดำแบบรอยดำเนี่ยนี่คือแบบผมปิดรองพื้นปิดเนาะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าบีใช้อะไรแล้วมันเข้ากับหน้าบีมันจะมีตัวเครื่องล้างหน้า Foreo อันนี้เลยสีชมพูบีใช้บีรู้สึกว่ามันล้างหน้าให้บีสะอาดขึ้นแล้วตอนนี้สิวใหม่บีไม่ขึ้นเลยบีเหลือรักษารอยดำอย่างเดียวแล้วก็บีจะใช้เป็นโฟมล้างหน้าของ Acne Aid นะคะสีแดงแล้วก็บีจะใช้เป็นน้ำตบ Essence ที่เป็นน้ำตบ Essence ของตัว Origin นะคะน้ำตบเห็ดทุกคนอันนั้นคือใช้ดีมากๆบีใช้มาประมาณแบบ4 ขวดได้แล้วคือมันทำให้หน้าบีแบบดีขึ้นมากเพราะตัวนั้นเลยแบบบีไม่แพ้แล้วก็มีถ้าเป็นนอนคืนก็จะเป็น Estee Lauder
Advanced Night Repair นะคะ ตัวนี้คือครีมในตำนานอยู่แล้วเซรั่มตำนานแล้วก็ใต้ตาเป็นของ Estee เหมือนกันแล้วก็บีจะมีตัวลดรอยดำของ Kiehl's นะซึ่งบีรู้สึกว่าบีได้ผลช้ากว่าคนอื่นอะแต่ถ้าถามว่ามันช่วยไหมคือมันช่วยมากๆแล้วก็จะมีมาร์คหน้าของ Origin ลายเห็ดเขาเหมือนกันบีขึ้นรูปให้เหมือนกันนั่นแหละสกินแคร์ที่บีคิดว่าดีนะบีถ้าบีใช้ได้อะทุกคนอะใช้ได้ไม่แพ้แน่นอนเพราะหน้าบีอะแพ้ง่ายมากไปตำกันได้เลยคำถามต่อไปคำถามนี้ชอบมาก What is the first thing you notice about a person อย่างแรกที่เตะตาบีก็คือถ้าไม่ใช่รูปลักษณ์ภายนอกนะสิ่งที่บีจะชอบก็คือแบบการวางตัวกาลเทศะอะไรแบบนี้การวางตัวกับผู้ใหญ่หรือว่าวางตัวกับเพื่อนคือถ้าสมมติเราดูการพูดการจาของเขาการทำตัวของเขาแล้วถ้าสมมติว่าเป็นการวางตัวที่ดีมันจะทำให้แบบเขามีเสน่ห์ขึ้นเยอะมากแต่ถ้าสมมติเขาทำตัวแบบพูดจาอะไรกาลเทศะอะไรคือบีรู้สึกว่าเขาแบบอิ่วออกไปไกลๆแบบอะไรไม่ค่อยเข้าเพราะฉะนั้นบีว่าการวางตัวเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆการพูดการจานั่นแหละสิ่งที่บีโน้ติสถ้าสมมุติว่ารูปลักษณ์ภายนอกบีก็ชอบแบบเข้มๆหน่อยมั้งอะไรวันนี้แต่ว่านะบอกแค่นี้แหละ What is the first thing you notice about a person ถ้าพูดถึงรูปลักษณ์ภายนอกนะเราจะชอบรอยยิ้มนี่มันมีเสน่ห์มากสำหรับเรายิ้มกว้างๆและโลกสดใสอะไรอย่างเงี้ยส่วนถ้าเป็นนิสัยใจคอเนี่ยจะชอบไปทางที่แบบคนที่มีสัมมาคารวะกับผู้ใหญ่ส่วนไลฟ์สไตล์จริงๆไม่ฟิกนะไลฟ์สไตล์ยังไงก็ได้แต่ถ้าเลือกได้ก็คนที่แบบเที่ยวก็เที่ยวเรียนก็เรียนรู้หน้าที่ตัวเองพอแค่นี้รับผิดชอบตัวเองมากันเลยนะคะสำหรับคำถามสุดท้ายนะคะคำถามนี้คนถามมาเยอะมากไม่รู้ทำไมจะถามว่าทำไมกันเยอะแยะLove Experience นะคะทุกคนประสบการณ์ความรักของบีมันไม่ได้เยอะอะไรแบบเยอะอะไรมากมายอะไรเนี้ยบีไม่ได้แบบมีแฟนเยอะเนาะคือถ้าเรื่องแย่ๆมันก็มีแบบผู้ชายเหี้ยอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าแบบตอนนั้นเรายังเด็กด้วยมั้งบีคิดว่ามันเป็นประสบการณ์แย่ที่ว่าบีโดนโกหกโดนหลอกอะไรแบบนี้แต่บีโชคดีที่ว่าไม่ได้แบบให้อะไรเขาไปคือหมายถึงเปย์เขาอะไรแบบนั้นนะก็แค่เหมือนแบบเขาโกหกเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรแบบนี้แต่ถ้ามาคิดตอนนี้ก็ยังแอบเจ็บใจตัวเองนะว่าแบบอุ๊ยตอนนั้นฉันไม่น่าไปแบบรู้จักกับเขาเลยอะไรแบบนี้ถ้าอันดีก็คือจะมีที่ว่าคนคุยกันอะไรแบบนี้เขาก็ดีค่ะใส่เข้ากันได้ไม่ได้โกหกอะไรเขาดูแลเทคแคร์ดีแต่ว่าท้ายเราก็ไม่ได้ไปกันต่อเพราะว่ามันจะเป็นฟีลประมาณว่าlong distance relationship มันไปไม่รอดอะไรแบบนี้ซึ่งบีก็คิดว่าเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งในชีวิตของบีนะนั่นแหละค่ะความรักมันไม่ได้มีอะไรเลยแต่ถ้าถามว่าตอนนี้โสดไหมโสดทุกคนไม่เหมือนโมค่ะ in love มากเขาเรียกอะไรข้าวใหม่ปลามันเนาะคนนู้นเขา in love มากทุกคนก็นี่แหละประสบการณ์ความรักแต่ถ้าอยากให้มีคลิปคำถามที่ว่าประสบการณ์ความรักเด็ดๆอะไรยังไงที่มันไม่ใช่แย่หรือนั่นถามมาได้เลยถ้าคลิปนี้ไลค์เยอะนะคะมีคลิปนั้นแน่นอนประสบการณ์เจอคนเดทกับคนที่แบบแปลกอะไรแบบนี้มีถามมาได้เลยอันนั้นLove Experience ก็สำหรับประสบการณ์ความรักของเรานะก็ไม่ค่อยมีอะไรที่แบบหวือหวาหรือเป็นพิเศษกว่าคนอื่นหรอกยกตัวอย่างเลยก็เราเป็นแฟนครั้งแรกตอนม.6 ซึ่งก่อนนั้นก็มีคุยบ้างนะกับหลายๆคนแต่ก็ยังไม่มีความรู้สึกที่แบบอยากที่จะมีจริงๆสำหรับณปัจจุบันก็ไม่ได้คุยกับคนที่เป็นรักแรกตอนม.6 แล้วนะแต่ถ้าถามว่าตอนนี้โสดไหมไม่โสดนะครับตอนนี้มีเจ้าของแล้วขอโทษสำหรับแฟนๆทุกคนด้วยนะครับเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปแรกของพวกเรา2คน Beast Buddy นะคะถ้าเกิดว่าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะเราก็จะได้มีคลิปดีๆลงให้ทุกคนต่อไปนะคะทุกคนอย่าลืมไป follow พวกเราใน IG นะคะ beastbuddy.th นะคะเผื่อพวกเราลง story อะไรว่ามีอะไรมานำเสนอเก๋ๆเราจะได้อัปเดตกันที่นั่นยังไงก็เจอกันคลิปต่อไปนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย